วัสดีครับท่านพี่น้องที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับผมเอกราชมณีจันทร์นายอำเภอเมืองนครพนมพร้อมด้วยท่านกิติวัฒน์ศรีพระจันทร์นายกเทศมนตรีตำบลหนองญาตินะครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาสัมผัสการทำเรือไฟของอำเภอเมืองนครพนมประจำปี 2559 ซึ่งในปี 2559 นี้นะฮะทางอำเภอเมืองนครพนมของเราได้ร่วมทำเรือไฟเพื่อสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไหลเรือไฟของจังหวัดนครพนมของเราโดยมีวัตถุประสงค์หลักๆอยู่ก็คือ 1. เพื่อบูชาแม่น้ำโขงนะครับแล้วก็ขอขมาแม่น้ำโขงที่เราได้ใช้แล้วก็ล่วงล้ำกำเกินท่านนะครับรวมถึงเป็นการบูชารอยพระพุทธบาทนอกจากนั้นก็เป็นการลอยเคราะห์ลอยสูงอะไรต่างๆนะครับรวมทั้งปีนี้เป็นปีมหามงคลของล้นเกล้าล้นกระหม่อมทั้งสองพระองค์นะฮะเราก็จะทำเรือให้ยิ่งใหญ่นะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่ในหลวงและก็สมเด็จพระราชินีนะครับซึ่งเรือของอำเภอเรือไฟของอำเภอเมืองนครพนมในปีนี้เราสร้างที่ความยาวนะครับความยาว78 เมตรนะฮะความสูง 24.5 เมตรนะครับโดยจะใช้ตะเกียงทั้งสิ้นเนี่ยนะครับก็ประมาณ 18,000 ดวงซึ่งเราส่งเข้าประกวดในประเภทสวยงามโดยมีทางท่านนายกกิติวัฒน์ศรีพระจันทร์นะฮะนายกเทศมนตรีตำบลหนองญาติเป็นศิลปินเรือไฟของอำเภอเมืองนครพนมสำหรับรูปแบบนะฮะรูปแบบของเรือไฟอำเภอเมืองนครพนมในปีนี้นะฮะองค์ประกอบหลักก็คือพระธาตุพนมนะครับซึ่งเป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะครับที่ของภาคอีสานของเรานะฮะแล้วก็รวมทั้งประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงด้วยนะฮะโดยในตัวเรือนะฮะเบื้องแรกตัวเรือก่อนตัวเรือเนี่ยจะเป็นเรือสุพรรณหงษ์ซึ่งเป็นเรือพระที่นั่งในราชวงศ์จักรีซึ่งถือว่าเป็นเรือที่สำคัญที่สุดนะฮะซึ่งบนเรือก็จะประกอบด้วยองค์พระธาตุพนมนะฮะแล้วก็จะมีเทวดาสององค์นะครับมาอยู่รอบๆนะฮะแล้วก็จะมีพญานาคของตนนะฮะก็คือตนหนึ่งก็คือพระศรีสัตตนาคราชซึ่งเป็นพญานาค7 เสียนซึ่งตามตำนานแล้วเนี่ยนะฮะพญาศรีสัตตนาคราชเนี่ยถือว่าเป็นผู้ก่อกำเนิดแม่น้ำโขงนะฮะแล้วก็อีกตนหนึ่งก็คือพญาศรีสุโธทนาคนะฮะซึ่งตัวนี้ก็เป็นพญานาคองค์หนึ่งใน7 ตนที่เป็นผู้คอยเฝ้ารักษาองค์พระธาตุพนมซึ่งทั้งพญานาคทั้ง2 ตนเนี่ยนะฮะก็จะหันหน้าเข้ามาสู่พระธาตุพนมแล้วลำตัวของพญานาคทั้ง2 ตนนี้นะฮะก็จะพันรอบที่สะพานมิตรภาพ3นะฮะพันรอบสะพานมิตรภาพ3ซึ่งตัวนี้ก็จะหมายความว่าพญานาคทั้ง2นี้นะครับก็จะดูแลปกปักรักษาเส้นทางการค้านะครับของจังหวัดนครพนมแขวงคำม่วนเนี่ยไปสู่ประเทศAEC นะครับจีนตอนใต้จีนตะวันออกนะครับให้มีความเจริญรุ่งเรืองตลอดไปนะครับแล้วก็ตรงฉากหลังนะครับตรงฉากหลังนี่ก็จะมีทิวทัศน์นะฮะทิวทัศน์ของภูเขานะฮะภูเขาซึ่งของอำเภอเมืองนครพนมเรือไฟปีนี้พยายามที่จะสื่อให้เห็นถึงสโลแกนของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านสมชายวิทย์ดำรงที่ว่ามานครพนมชม3ที่สุดก็คือ1พระธาตุพนมนะครับซึ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุด2สวยที่สุดก็คือสะพานมิตรภาพ3แล้วก็งามที่สุดคือทิวทัศน์ริมฝั่งโขงนะครับเราก็พยายามจะสื่อตัวนี้ออกมานะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะฮะอีกส่วนหนึ่งที่เราเพิ่มขึ้นมาที่ว่าวัตถุประสงค์เราเนี่ยก็คืออันแรกนะที่กล่าวไปเบื้องต้นก็ปีนี้เป็นปีเฉลิมพระเกียรติเป็นปีมหามงคลนะครับเราก็เลยได้อัญเชิญนะครับตราสัญลักษณ์ของครองราชย์70 ปีแล้วก็
พระชนมายุครบ 84 พรรษารวมทั้งพระบรมสารีริกธาตุของในหลวงและก็สมเด็จพระราชินีเข้ามาด้วยนะครับนอกจากนั้นนะครับที่ด้านหน้านะครับด้านหน้าเรือนะฮะอำเภอเมืองพระนครพนมของเราเนี่ยจะมีพระคู่บ้านคู่เมืองซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ก็คือพระติ้วพระเทียมนะครับเพราะนั้นเราก็ได้อัญเชิญพระติ้วพระเทียมมาประดิษฐานอยู่บนเรือไฟของเราด้วยนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับซึ่งตัวเนี้ยเป็นแนวความคิดของท่านเจ้าคณะจังหวัดนครพนมเกี่ยวกับโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5เพราะว่าจังหวัดนครพนมเราเนี่ยนะโดยคณะสงฆ์นะครับได้ทำ MOU นะครับกับทุกอำเภอนะครับเพื่อช่วยกันขับเคลื่อนนะฮะหมู่บ้านรักษาศีล 5เพื่อจะให้พี่น้องประชาชนในหมู่บ้านได้มีการประพฤติปฏิบัติตามศีล 5นะครับเพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขของพี่น้องประชาชนและก็สังคมในหมู่บ้านนะอันนี้เป็นภาพรวมๆนะครับของเรือไฟของอำเภอเมืองนครพนมนะซึ่งการดำเนินการทำเรือในปีนี้นะฮะเราจะสำเร็จไม่ได้นะฮะถ้าเราไม่ได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนแทบจะว่าเป็นทุกภาคส่วนนะครับก็ถือว่าปีนี้เป็นปีอันดีของอำเภอเมืองที่ทุกภาคส่วนเห็นความสำคัญนะครับของการทำเรือไฟเพราะว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยพี่น้องประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านรอบนอกเนี่ยจะไม่ค่อยรู้ว่าการทำเรือไฟเนี่ยมันยากลำบากขนาดไหนเพราะว่าส่วนมากเขาก็จะมาดูวันไหลนะครับไม่ได้มาสัมผัสในการทำเพราะฉะนั้นปีนี้ในการทำเรือไฟเนี่ยทางอำเภอเมืองก็ได้ขอความร่วมมือกำนันผู้ใหญ่บ้านพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านนะครับมาช่วยกันทำนะฮะโดยเรากำหนดว่ามาช่วยกันทำตำบลละ2 วันละ20 คนนะครับก็ทำให้การทำเรือไฟของอำเภอเมืองนครพนมปีนี้สำเร็จราบรื่นนะครับแล้วก็มีความพร้อมนะฮะพร้อมนอกจากนั้นนะฮะเรือไฟในการทำเนี่ยใช้งบประมาณเยอะนะครับเราได้รับการสนับสนุนจากท้องถิ่นทุกแห่งของเขตอำเภอเมือง1เทศบาลตำบล12 อบตนะครับก็ช่วยกันนอกจากนั้นก็มีภาคส่วนธุรกิจภาคเอกชนห้างร้านผู้ประกอบการต่างๆนะครับก็ให้การสนับสนุนเราอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็เพื่อเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วมมากที่สุดเราทางอำเภอได้จัดทำใบโพเงินโพทองนะฮะโพเงินโพทองขึ้นเพื่อให้พี่น้องประชาชนในแต่ละหมู่บ้านเนี่ยนะครับได้บูชานะฮะบูชาโดยโพเงินเนี่ย9 บาทนะครับโพทอง19 บาทให้เขาเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดและก็อายุนะครับลงในใบโพเงินโพทองแล้วหลังจากนั้นนะฮะเราก็จะนำใบโพเงินโพทองเนี่ยไปติดที่ตะเกียงนะครับเพื่อไปห้อยตัวนี้ห้อยบนเรือก็เป็นสัญลักษณ์ว่า1เราได้มีส่วนร่วม2เพื่อเป็นการลอยทุกข์ลอยโศกนะฮะ3เป็นจุดในตะเกียงนี่ก็เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตนะครับซึ่งตัวนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนในทั้ง13 ตำบลนะครับ165 หมู่บ้านเป็นอย่างดีนะครับเราคิดว่าเรือไฟของอำเภอเมืองนครพนมปีนี้นะครับจะยิ่งใหญ่นะครับไม่แพ้ของเรือไฟอำเภออื่นๆครับขอบคุณครับเรือไฟล่องน้ำโค้งงามสวยเด่นคืนเพ็ญเห็นจันทร์เต็มดวงชื่นสวงชื่นใจแสนพิรมชื่นชมเรือไฟสว่างสวยตื่นใจไม่รู้ลืมงานออกพรรษาเมื่อได้มาแล้วตื่นตาชวนปลื้ม
งามเรือไฟฝังใจไม่ลืมรักเราดูดดื่มไม่ลืมไม่ห่างกันไร้เรือไฟจึงได้พบผูกพันปักใจมันใต้พระจันทร์เพ็ญนวลเรือไฟล่องน้ำโค้งงามสวยเด่นคืนเพ็ญเห็นจันทร์เต็มดวงชื่นสวงชื่นใจแสงที่ร่มชื่นชมเรือไฟสว่างสวยตื่นใจไม่รู้ลืมงานออกพรรษาเมื่อได้มาแล้วตื่นตาชวนตื่นงามเรือไฟฝังใจไม่ลืมรักเราดูดดื่มไม่ลืมไม่ห่างกันไหลเรือไฟจึงได้พบผูกพันปักใจมันใต้พระจันทร์เพ็ญนวลเรือไฟลำน้อยล่องลอยคอยเธอคืนหวนเรือไฟน้อยลอยรักปักสวงมอบใจที่ห่วงนวงหรือไทยให้ปวนงามเรือไฟใต้แสงจันทร์รันจวนชื่นชวนสู่สวรรค์วอนพระจันทร์โปรดได้เป็นพยานชื่นบานสุขสรานนิรันดร์เรือไฟงามลำลอยลำคู่โค้งคืนเพ็ญได้มาเห็นเหมือนเป็นภาพฝันล่องเรือสวรรค์เยี่ยมวิมานยิ่งใหญ่สุขกมลยามได้ยนต์เรือไฟผ่องเผ่าไทยร่วมรักษาคงคุณค่าประเพณียืนนานสืบสานชั่วการนิรันดร์ชั่วการนิรันดร์ชั่วการนิรันดร์